ทีชักเจ็บเหมือนกันแล้วหมัดของลุยส์เซียโต้นี่คงไม่ใช่เล่น Isa si Luisito Espinosa sa maituturing na pinakamagagaling na Pinoy boxer noong dekada 80 at dekada 90. Dahil nga hindi talaga ito umaatras sa anumang laban at dahil na din sa exciting itong panoorin sa ibabaw ng lona. At dahil na din sa galing ni Espinosa ay nabigyan ito ng pagkakataong lumaban sa isang world title fight sa unang pagkakataon noong October 18, 1989. Ito nga ay kontra sa Thai boxing superstar at nooy WBA bantamweight world champion na si Kaokor Galaxy. Si Kaokor Galaxy nga po ang pinakasikat na Thai boxer ng mga panahong iyon at itinuturing bayani sa bansang Thailand. Sa laban ng dalawa ay dumayo si Espinosa sa baluarte ni Galaxy sa Thailand, kaya naman maraming Thai boxing fans ang nanood ng laban. Bago ang bakbakan ay may baong kartada si Luisito Espinosa na 21 wins, 5 losses at may 9 KO. Habang si Kaokor Galaxy naman ay may kartadang 24 wins, 1 loss at may 19 KO. ไปได้คืนมาด้วยการชนะคะแนนมูลซังชินผู้ปรับเก่าที่เวทีมวยดำเนินเขาเพราะนี่ชกมวยสากลมาทั้งหมดประมาณ25 ครั้งนะครับส่วนลุยส์ซีโต้ประวัติก็มีเป็นแชมป์รุ่นแบนเทเวทของแคลิฟอร์เนียนะครับรองแชมป์โลกอันดับ 4 ของสหพันธ์มวยนานาชาติรองแชมป์โลกอันดับ 6 ของสมาคมมวยโลกรองแชมป์โลกอันดับ 9 ของสมาคมมวยโลกลุยส์สมบูรณ์ไปอย่างสุดขีดทีเดียววงการต่อรองทั้งหลายก็คาดหมายกันว่ากับพอจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้แล้วก็คอยดูกันต่อไปเพราะว่า Sa simula ng round 1 ay mukhang di pa sineseryoso ng Thai boxer ang laban dahil makikitang parang nilalaro lang nito si Espinosa. เขาคอและจะมีหมัดยัดซ้ายที่รวดเร็วซึ่งก็เป็นกิตติศัพท์ที่มีชื่อมาตั้งแต่อยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วว่าลุยส์ซิโต้นี้ไม่ใช่หมูที่จะใครจะมาห้ามหันได้ง่ายๆเราก็เห็นเชิงชกกันตอนนี้มันมีการเต้นฟุตเวิร์กถอยเข้าออกแล้วก็ยัดตลอดเวลาตอนนี้เขาคอก็มีหน้าที่คอยคลำเป้าแล้วเพราะว่าเป็นมวยที่มีลำหมักลำโค่นฝ่ายลุยส์ซิโต้นี่ไม่ยอมที่จะเข้ามาท้าด้วยเข้าใจว่าคงจะใช้ยุทธวิธียัดถอยไปรอบๆในจังหวะก็อาจจะปล่อยหมัดขวาที่มีข่าวมาว่าหนักหน่วงไม่ใช่เล่นเหมือนกันเข้าใส่เขาคอบ้างแต่เขาคอวันนี้จะต้องชกตามลำตัวลุยส์ซิโต้มากตามแผนของผู้เลี้ยงที่ผมได้ถามเข้ามาเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าจุดออกก็เป็นลิฟต์เป็นเนี่ยว่าจะมีจุดออกที่แผลลำตัวเป็นส่วนใหญ่ยกที่หนึ่งที่เขาคอก็คงจะดูลีลาของผู้ต่อสู้ไปก่อนเพราะว่าจะประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันช่วงพลิกตาดีเท่านั้นตำแหน่งแชมป์โลกอาจจะพลิกหน้ามือไปหลังมือก็ได้ถ้ามีความประมาทในการชกครั้งนี้แล้วก็ต้องพยายามคอยคุมไว้ก่อนชกขวาไปทีแล้วช่วยซ้ายแต่ยังเข้าไม่ถนัดลุยส์ซิโต้ในอย่างที่คุณสุนินทราบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเขามาจากฟิลิปปินส์นี่น้ำหนักเขามากตั้ง6 ปอนด์ 7 ปอนด์ทีเดียวก็มาลดมาที่กรุงเทพนี่ซึ่งวันนี้ก็ช่างไป118 ปอนด์พอดีวันนี้ขับพร้อมกันฝ่ายเดินกระโดน Matapos tamaan sa tagiliran at sa may sentido ay mukhang nainis na nga itong si Galaxy kaya naman gumanti na din ito ng suntok. เดินตามไปตามมาเขาไม่ยอมแล้วตอนนี้โดนเขาที่กกหูทีชักเจ็บเหมือนกันแล้วหมัดของลุยส์ซิโต้นี่คงไม่ใช่เล่น Ngunit ilang saglit nga lang ay biglang bumagsak si Galaxy kahit magkalayo na sila ni Espinosa. At dahil nga doon ay madaming Thai boxing fans ang nagulat dahil nga sobrang delay reaction ang nangyari.นี่แหละครับโดนซ้ายนี่ไม่หนักนะนี่ครับลำตัวนี่นะครับ
โดนซ้ายนะครับแต่ว่าลูกนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหรือซูโต้ก็ไม่ถือผางเหมือนกันนี่เลยครับซ้ายอีกหมัดหนึ่งเขาก็ตามบวกเข้าไปตาพระเดชศึกเหมือนกันนะครับหรือซูโต้หมุนออกไปตัวพริบตาเดียวนะครับตำแหน่งแชมป์โลกก็หลุดไปแล้วเขาพอขยับเข้าไปอีก Kaya naman nakuha agad ni Espinosa ang kanyang unang world title sa loob lamang ng isang round. Ang laban ngang iyon ay kumalat sa buong mundo dahil nga sa sobrang delay reaction ang nangyari kay Kaokor Galaxy. At habang ginaganap ang labang iyon ay lumindol ng malakas sa Amerika at marami nga itong naapektuhan. Kaya naman dito na nagsimulang bansagan lindol si Luisito Espinosa. Bago tayo matapos ay shoutout muna sa ating mga tagapanood. Hanggang dito na lang mga boss. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Salamat sa panonood.